ผ่านด่วน8สูตรยอดสมุนไพรไทยแก้ปวดฟันแมงกินฟันหาง่ายในครัวหนึ่งว่านหางจระเข้มีสรรพคุณในการทำลายเชื้อโรคและสลายพิษนูทราไลเซชันของเชื้อโรคโดยหั่นว่านหางจระเข้เป็นชิ้นความยาวประมาณ 2-3 เซนติเมตรล้างยางออกให้หมดเหน็บไว้ที่ซอกฟันใช้ฟันขบให้อยู่บริเวณที่ปวดหรือใช้ไม้พันสำลีจุ่มน้ำวุ้นว่านหางจระเข้ป้ายตรงบริเวณที่ปวดจะช่วยบรรเทาอาการได้ชั่วคราว2น้ำมันละหูทาน้ำมันละหูบริเวณแก้มข้างที่ปวดฟันและใช้พลาสเตอร์ยาปิดไว้แล้วใช้ผ้าขนหนูอุ่นๆหรือแผ่นประคบบริเวณที่มีอาการปวดจากนั้นนอนพักอย่างน้อย20นาทีน้ำมันละหูมีสรรพคุณในการระงับปวดได้ดีโดยจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดที่ไปข้างอยู่กับเชื้อจุลินทรีย์ในกรณีที่เกิดการติดเชื้อหรือกับสารที่ทำให้เกิดอาการปวดเช่นไซโทไคเนสไซโตคินในกรณีที่ปวดรากฟัน3น้ำมันกันพลูมีสรรพคุณในการรักษาอาการปวดฟันได้ดีที่สุดชนิดหนึ่งบางครั้งหมอฟันจะใช้น้ำมันกันพลูแทนยาที่มีฤทธิ์แรงกว่าเช่นหนูวัวแข็งโดยทาน้ำมันกันพลูบริเวณที่ปวดในช่องปากได้โดยตรงหากน้ำมันกันพลูเข้มข้นเกินไปอาจทำให้เจือจางด้วยการผสมน้ำมันมะกอกนอกจากนี้อาจใช้วิธีอมกันพลูทั้งชิ้นไว้ในปากบริเวณที่ปวดก็ได้จะทำให้รู้สึกชาอย่างรวดเร็วและอยู่นานกว่า90นาทีหรือนำดอกกันพลูมาทุบแช่น้ำเหล้าขาวแล้วชุบสำลีอุดฟันซี่ที่ปวด4น้ำมันกระเทียมใช้สำลีชุบน้ำมันกระเทียมทาบริเวณที่ปวดฟันจะช่วยบรรเทาอาการปวดได้เหมือนกัน5ดาวเรืองใช้ดอกแห้งประมาณ 7-8 ดอกต้มกับน้ำสะอาดในปริมาณที่พอเหมาะดื่มเป็นน้ำสมุนไพรทั้งวันเพื่อแก้อาการปวดฟัน6ผักบุ้งนานำรากสดของผักบุ้งนาประมาณ10กรัมตำให้ละเอียดแล้วคั้นเอาแต่น้ำผสมกับน้ำส้มสายชูอมไว้ประมาณ5นาทีแล้วบ้วนออกด้วยน้ำสะอาด7มะระนำรากสดของมะระมาตำพอแหลกแล้วพอกฟันซี่ที่ปวดโดยใช้ลิ้นกดไว้สักครู่ใหญ่ๆ8กุยช่ายในกรณีที่ปวดฟันเพราะแมงกินฟันให้นำเมล็ดกุยช่ายมาคั่วให้เกรียมดำจากนั้นนำมาบดให้ละเอียดละลายน้ำมันยางแล้วชุบสำลียัดในฟันที่เป็นรูโพรงทิ้งไว้หนึ่งคืนจะสามารถฆ่าตัวแมงที่กินฟันได้ขอบคุณข้อมูลจากชีวจิต Advertisement